อนนี้เรามาถึงเขาสามมุกแล้วครับเรามาเที่ยวดูทะเลเขาสามมุกนี่เรามาดูเขาสามมุกกันครับสวยมากนะครับชามุกเขาชามุกลงไปเล่นได้ไหมเคยมาใช่ไหมเคยมาไม่ใช่ว่าพ่อกับแม่ไม่เคยมาดูลิงไม่มีลิงเหรอมีมันยังไม่ลงมาร้อน